ก็คงจะเกือบประมาณ3ปีได้แล้วค่ะที่กิ๊บไม่ได้เล่นเฟซบุ๊กหรือว่า social อื่นๆเลยที่กิ๊บยังเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือจะมียูทูบเพราะว่ากิ๊บทำช่องก็เลยได้เล่นกิ๊บอยากจะเล่าประสบการณ์ของการที่เราแบบไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับ social มากนักมันทำให้รู้สึกแบบเรื่องหลายๆอย่างในชีวิตอะมันมันมีเวลามากขึ้น พอเราไม่ได้เล่น social จริงๆเนี่ยมันถึงได้รู้ว่าจริงๆแล้วอะที่เราเล่นน่ะเพราะว่าเราในที่นี้หมายถึงกิ๊บนะคะต้องการที่จะเป็นใครสักคนหนึ่งอยากมีตัวตนอยากให้มีคนสนใจคือตอนที่กิ๊บเล่นน่ะกิ๊บไม่รู้ตัวเลยนะว่ากิ๊บมีอารมณ์แบบนี้อยู่กิ๊บเข้าใจว่ากิ๊บแค่ต้องการอยากจะเล่าเรื่องของกิ๊บออกไปแล้วก็แสดงความภาคภูมิใจในเรื่องบางอย่างของเราอย่างเงี้ยแล้วก็ ไปสนใจกับคำไลก์แล้วก็คำแบบคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยพอมาทำช่องอารมณ์เหล่านั้นน่ะยังติดอยู่ช่วงแรกแล้วกิ๊บก็มาพิจารณาว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอารมณ์อย่างเนี้ยอารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่อยากกับไม่อยากอะมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแบบอารมณ์ negative อย่างหนึ่งนะคะที่เราไม่สามารถวางใจเป็นกลางได้และต้องการที่จะให้เรื่องราวนั้นๆน่ะเป็นอย่างใจเรา มันก็เหมือนเป็นโอกาสทองในชีวิตครั้งหนึ่งที่กิ๊บถามตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการที่เราเอาตัวเราไปวางไว้บน social แล้วเกิดอารมณ์เหล่านี้เอ่อพอมันเห็นความแบบไม่เป็นประโยชน์อะค่ะว่าทำไมเราต้องอยากแชร์อยากเล่าเรื่องที่เราแบบค่อนข้างเพอร์ซันนัลออกไปมากมาย นั่นแหละเป็นจุดเปลี่ยนที่รู้สึกว่าฉันไม่ค่อยอยากแชร์เรื่องอะไรที่มันค่อนข้างแบบเป็นส่วนตัวลึกๆจนเกินไปให้กับโลกใบเนี้ยรับทราบไม่ใช่ว่าเราตัดผู้คนภายนอกออกไปเลยนะคะแต่หมายถึงว่าการแชร์สิ่งเหล่าเนี้ยมันไม่เกิดประโยชน์เลยคราวเนี้ยพอกิ๊บไม่เล่น social ไปสักพักหนึ่งใช่ไหมคะสักพักหนึ่งของกิ๊บอะประมาณ2-3ปีได้กิ๊บใช้เวลาส่วนมากกับการพัฒนาตัวเองโดยที่ตอนนั้นน่ะกิ๊บรู้สึกว่า กิ๊บเห็นน้องๆของกิ๊บอะอ่านหนังสือกันแบบอุ๊ยน้องกิ๊บเนี่ยคือเล่าแบ็กกราวนด์ก่อนว่าน้องกิ๊บอะ2คนเลยนะคะทั้งกุ๊กทั้งคุกกี้อะเป็นคนที่อ่านหนังสือเร็วมากแล้วสกิลภาษาต่างประเทศของ2คนเนี้ยคืออยู่ในขั้นแบบค่อนข้างสูงอะแล้วบางทีเขาอ่าน textbook ซึ่งกิ๊บอะไม่สามารถอ่าน textbook ได้จบนะเพราะว่าสกิลภาษาต่างประเทศของกิ๊บอะยังถือว่าแบบต่ำกว่าน้องเยอะมากเลย ด้วยความที่เราเห็นน้องๆเราอ่านหนังสือกันเร็วมากเลยแล้วเราก็รู้สึกอยากจะพัฒนาการอ่านหนังสือของเราให้มันเร็วขึ้นคือปกติกิ๊บอ่านหนังสือทุกวันอยู่แล้วนะแต่ว่าในเรื่องของความเร็วอะมันไม่เท่าน้องๆไงเราก็รู้สึกว่าทำไมเราไม่พัฒนาตรงนี้วะการอ่านเร็วอะเราก็ต้องจับใจความให้ได้ด้วยกิ๊บก็อ่านหนังสือที่ชอบเลยโดยหนังสือที่ชอบคือหนังสือนิยายแต่กิ๊บชอบหนังสือนิยาย Period กิ๊บก็อ่านแบบอื้อฮือ วันหนึ่งใช้เวลาอ่านหลายชั่วโมงอะแต่มันอ่านแบบมีความสุขนะคะแล้วเราก็สังเกตว่าเฮ้ยเราอ่านหนังสือได้เร็วขึ้นในระยะเวลาหนึ่งที่ผ่านไปแล้วเราก็ทำทุกวันก็เลยเปลี่ยนประเภทหนังสืออื่นๆมาอ่านบ้างก็ปรากฏว่าอ้าวมันอ่านเร็วขึ้นนะแต่ว่าสิ่งที่ประสบพบเจอเป็นปัญหาของกิ๊บตามมาจากการอ่านหนังสือได้เร็วขึ้นแล้วก็มีสมาธิจดจ่ออยู่ได้แบบหลายชั่วโมงอะบางทีอ่านหนังสือแบบ ติดกันน่ะโดยที่ประมาณแบบผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วโดยที่ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาเนี่ยมันทำให้กิ๊บมีปัญหาเรื่องสายตาค่าสายตากิ๊บเปลี่ยนแล้วก็สายตามีภาวะของเขาเรียกว่าการแบบตาแห้งอะเพราะว่าการกระพริบตามันลดลงพอมีสกิลเพิ่มขึ้นเอาอีกแล้วสันดานเดิมกิ๊บก็กลับมากิ๊บก็อยากจะไปโชว์ในเฟซอีกแล้วว่ากิ๊บทำอะไรบ้างแล้วกิ๊บอ่านหนังสือเรื่องอะไร กิ๊บได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้อะไรประมาณเนี้ยเราก็อยากจะไปโชว์ในเฟซบุ๊กใช่ไหมแล้วเฟซบุ๊กเนี่ยกิ๊บจะไม่ค่อยทำวิดีโอเท่าไรกิ๊บจะถ่ายรูปแล้วก็เหมือนแบบเวลาเราวางหนังสือไว้ก็จะต้องมีขนมนมเนยหรือว่ามีแบบการจัด Prop อะแล้วก็ถ่ายไปแล้วกิ๊บก็รู้สึกว่าแบบเอาอีกแล้วน่าเบื่ออีกแล้วที่เราต้องมาแชร์เรื่องนี้ก็เลยแบบเลิกทำไปเลยมันก็คือเป็นความเบื่อของมันเองอะพอความเบื่อในการที่เราต้องแชร์เรื่องส่วนตัวของเรามันถึงที่สุดน่ะ มันก็ทำให้เราแบบนิ่งเลยอ่านหนังสือทำกิจกรรมอะไรอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้เรื่องของเราการเล่าเรื่องส่วนตัวของเราให้คนอื่นฟังแทบจะไม่มีเลยอะน้อยมากที่จะเล่าแล้วก็แบบพอจะเล่าอะมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะเล่าไปทำไมวะมันไม่มีใครอยากรู้เรื่องของเราหรอก
หรือว่าถ้าเขารู้เรื่องของเราแล้วอะมันเกิดประโยชน์อะไรกับตัวเราหรือเกิดประโยชน์อะไรกับตัวคนฟังมันมีความคิดแบบนี้ขึ้นมาพอหลายปีเข้าคือกิ๊บเลิกเล่นเฟซบุ๊กมาณปีเนี้ยน่าจะเป็นปีที่3ได้ก็รู้สึกว่าการคุยกับคนน่ะก็ลดลงพอเวลาเราเริ่มแบบต้องพรีเซนต์อะไรอย่างหนึ่งอะรู้สึกว่าตัวเองอะพูดตะกุกตะกักถ้าจะสังเกตเห็นกิ๊บอะคือจริงๆเมื่อก่อนกิ๊บจะเป็นคนพูดเร็วอยู่แล้วแต่กิ๊บจะพูดได้สมูทกว่านี้มากๆพอไม่ได้คุยนานแล้วก็อยู่แต่กับหนังสือและความคิดในหัวของเราแล้วก็คุยกันแค่กับสามีแล้วกิ๊บกับสามีก็จะไม่ค่อยเพ้อเจ้อกันเท่าไรด้วยคือแบบว่าต่างคนต่างทำเรื่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย สกิลการสื่อสารของเราอะมันก็เลยรู้สึกลดลงพูดมีความติดอ่างแล้วก็เหมือนกับว่าความคิดมันไปแล้วอะแต่ว่าปากเราอะมันไม่ออกเสียงที่เราต้องการจะพูดแล้วบางครั้งเสียงที่ออกก็ไม่ชัดกิ๊บก็เลยแก้ปัญหาโดยการแบบเหมือนซื้อแอปอะค่ะแล้วก็เป็นแอปฝึกภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วกิ๊บก็พูดตามอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ลิ้นน่ะมันแบบสมูทหน่อยเพราะเราก็สนุกดีกับการฝึกแบบนั้นเพียงแต่ว่ามันก็ปัญหาเรื่องสายตาเรื่องตาแห้งก็คือแบบมารบกวนตลอดเวลาก็คือต้องหยอดน้ำตาเทียมในการแก้ปัญหานั้นไปวันหนึ่งอะกิ๊บก็คิดได้ว่าทำไมกิ๊บไม่ลองเล่าเรื่องอะไรที่มันแบบเป็นเกี่ยวกับตัวเองดูนะเพราะว่ากิ๊บก็ไม่ได้มีเวลาแบบยุ่งจนเกินที่จะทำอะไรเกี่ยวกับคอนเทนต์ไม่ได้ ก็เลยลองทำคอนเทนต์ดูปรากฏว่าแบบโอ้โฮพูดก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ความคิดอะมันวนก็เลยเห็นว่ามันไม่ค่อยไหวแล้วแต่คอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยอย่างน้อยแบบมันก็เป็นการฝึกตัวเอง1ให้พูดแล้ว2เรื่องที่พูดเป็นเรื่องที่เราสนใจมันก็น่าจะเป็นการฝึกได้พอเข้ามาอยู่ในคอนเทนต์ก็คือเล่นอ่ายูทูบเนี่ยค่ะ กิ๊บก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรื่องที่เราเล่าอะมันก็เป็นประโยชน์ให้กับใครบางคนได้ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าได้มาทำยูทูบแต่ก็ยังมีติดกับดักเรื่องของการยอดดูยอดไลก์ยอดแชร์ในระยะแรก แต่ตอนนี้คือแบบทำไม่ได้สนเรื่องนั้นเลยสนเพียงแค่ว่าสิ่งที่เราพูดอะจะเกิดประโยชน์กับใครสักคนหนึ่งก็ดีใจมาก วันนี้ก็เลยมาเล่าเรื่องของการที่ว่าเราเลิกเล่น Social ใช้เวลา Social น้อยลงแต่สิ่งที่พัฒนาขึ้นคือสกิลหลายๆอย่างในตัวเองอย่างของกิ๊บอะสกิลที่พัฒนาขึ้นมาชัดมากคือการอ่านหนังสือและสามารถอยู่กับตัวเองได้โดยไม่ทุกข์ร้อนความฟุ้งซ่านลดลงและอยู่นิ่งๆแบบมีความสุขโดยที่แบบไม่ต้องสอดส่ายออกไปหาความสุขภายนอก มีความสุขกับสิ่งเล็กๆ ซึ่งเรื่องเหล่าเนี้ยมันต้องฝึกนะคะกิ๊บก็ฝึกเหมือนกันกิ๊บมองเห็นว่ามันสำคัญมากที่เราอะรู้จักหาความสุขเล็กๆและมีกิจกรรมอะไรที่เราโปรดปรานน่ะทำลดการแบบรับข่าวสารภายนอกลดการแบบปรุงแต่งอารมณ์คือมันดีมากแล้วกิ๊บก็เลยอยากจะบอกต่อทุกคนว่าการลดเวลา Social ลงอะมันทำให้ชีวิตเราจากภายในเนี่ยมันมีความสุขมากขึ้นจริงๆค่ะ